สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน6ลิตรนะครับน้ำดื่มเป็นของเทสโก้ครับเป็น6ลิตรที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับตัวเป็นถังแกลลอนพลาสติกครับทีนี้จะนำมาทำประโยชน์ใช้งานใช้สอยกันภายในบ้านนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6ลิตรครับผม